เห็นบ่บัดนี่เบิ่งโทรทัศน์ได้พร้อมเป็นตัวช่วยเรื่องกระดูกและข้อนะครับปลาเฮ็ดมาค่อยๆปลาค่อยๆเฮ็ดแล้วนะเวลาเจ้าลัดตัวนี้แล้วเจ้าต้องเฮ็ดงอเอาไอ้อกไก่ขึ้นแม้เวลาสายมันจังกว่านั้นอกไก่เท่าไหร่เอ็ดข้อหมาคามผมว่าถามละเวลาเขาลัดสายมันกับบนนู่นเลยแล้วก็ทานง่ายนะคะอกไก่ถามแล้ววันนี้เขาก็ลัดสายอยู่ตรงนี้นี่บ่ปลาค่อยๆซะ